กับรัฐกันอีกเช่นเคยนะคะเย้วันนี้นะคะเป็นวันที่ดีมากๆเพราะว่ารัฐนะคะจะมาทำคลิป reaction ครั้งแรกของรัฐนั่นเองหลังจากที่รัฐพยายามจะทำหลายรอบแล้วนะคะแต่ก็ล่มทุกทีเลยเพราะว่ารัฐทำ react ไม่เป็นนะคะก็ไม่ใช่เชิงทำไม่เป็นหรอกแต่ก็คือทำออกมาแล้วมันไม่เหมือน react อะทุกคนก็เลยได้ลองไปศึกษาดูพี่ๆที่เขา react มานะคะแล้วก็ได้รับบทเรียนหลายอย่างนะคะว่าเราควรทำ react อย่างไรแต่ว่าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากเป็นครั้งแรกของรัฐแล้วก็เป็นการฉลอง500 subscriber ของช่อง Lovely รัตนะทีวี Worldwide ด้วยเนี่ยค่ะจะบอกว่าดีใจมากๆเลยคือผ่านมาถึง500 subscribe แล้วนะคะแล้ววันนี้ค่ะรัฐจะมาทำคลิป reaction เพลงรักติดไซเรนนะคะของพี่ๆ The Untamed Boy นะคะเป็นพี่ๆ The Untamed Boy นะคะมา cover รักติดไซเรนเป็นภาษาจีนนะคะหลายๆคนก็น่าจะรู้จักพี่ๆ The Untamed Boy อยู่แล้วนะคะก็คือพี่ๆที่เป็นนักแสดงที่มาจากปรมาจารย์ลัทธิมานหรือซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมานที่รัฐเคยพูดถึง EP ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าปรมาจารย์ลัทธิมานคืออะไรใช่ไหมล่ะเราจะรู้ว่าแบบช่วงนี้คือรัฐติ่งปรมาจารย์มากๆแต่ว่าคลิปนี้นะคะก็ได้ปล่อยมาเป็นสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็รัฐได้ดูหลายครั้งแล้วเพราะฉะนั้น react ครั้งนี้นะคะจะไม่ใช่ react แบบการดูครั้งแรกจะเป็น react ดูการดูที่แบบเรามาดูซ้ำแล้วมาย้ำอารมณ์จุดๆนั้นนะคะเพราะว่ารัฐจะบอกว่ารัฐดูกี่ครั้งรัฐก็มีทุกครั้งมาเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะคะที่เป็นเดิมไซเลนดักติดไซเลนของที่เป็นเวอร์ชันของพี่ TUBS หรือ The Untamed Boy ไปดูกันเลยค่ะอันนี้มาถ่ายที่ไทยด้วยนะทุกคนใจสั่นตุ๊บไปเมนแล้วเด้ไม่น่ารักให้รู้ไปอ่ะยิ้ม从小和你比个心让梦的遥远来登录青春的世界标签撕掉抛开ละลาย我们的潮流专属浪漫地带可我想要在你让我期待填满幸福的心里悬浮纯真小孩牵手有个天线来相会也面空白欢乐的瞬间谁都迫不及待视线里沉思幸福的释怀绽放的烟花愿我满天洒下心跳的燃点甜蜜เราชอบแบบสีแบบสีโทน我要跟着彼此挣扎快乐在连拍就是在相差恋爱节奏交换全身我们要愉快瞬间因为你而精彩อุ้ยสวยสีแบบไม่ตัดให้ดูสีไม่ตัดให้มันดูกรอบอ่ะเป็นคู่เป็นอุ้ยก็ทำไมดูดิทุกคนคือแบบทุกคนสูงหมดเลยนะดูเจ้าความจริงคือเจ้าความจริงเขาสูงกว่าเราก็แต่ว่าแบบพอยืนกับพี่เขาคือแบบน่ารักปุ๊บพี่เขาเป็นเขาเลยอ่ะรัดเมนที่เขาตบที่เขาว่าอุ้ยมีวันเฉาด้วยเพิ่มผีตาบานแล้วนะคะ
天洒下，心跳都要点点，ดูอะค่ะ 在美丽中国全部讲话。哦，牵着彼此长大，快乐在连拍，热情在现在，恋爱节奏召唤全生活没有你快乐瞬间，因为你而精彩。原来爱就是我们心跳美妙的节拍，把美丽交换，一起创造的色彩。 เฮ้ยอันนี้ที่สนามบินเพื่อนรักในไลน์กาแฟไปด้วยแล้วก็ติดด้วยนะคะทุกคนอันนี้คือเนี่ยโตใครติดคือแบบถ้ารักติดคือแล้วจะหลบอ่ะทุกคน情花朵不再留白， เนี่ยเราชอบสีอ่ะเราคือแบบลุก 独宠一来。 ลุกสิ้นผิวเกินและแบบสะดุดตากับโต๊ะหม้อไฟมาจ้าอันนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนธีมแบบแดงๆนิดนึงเย้เฮ้ยจะบอกว่ารัดยิ้มทั้งคลิปเลย ถ้าให้ทำแบบการรีแอคแบบทำหน้านิ่งๆเหมือนหลานบางจีแล้วแบบนั่งดูคลิปนี้รัดว่าเราต้องอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องอยู่อย่างนี้แน่เลยอะค่ะเอาง่ายคือดูคลิปนี้คือใจบางมากจ้าใจบางไปหมดแล้วทุกคนเอาง่ายคือแบบรัดตกพี่ๆ The Untamed Boy มากๆนะคะแล้วก็รักติดไซเรนเนี่ยเหมือนกับว่ามาแสดงในงานแฟนมีตที่ยูเนียนมอลล์ด้วยแล้วรัดไม่ได้ไปรัดอยากไปมากเลยอยากไปมากแต่ไม่ได้ไป ก็จะบอกว่าที่รัดดูแล้วรัดรู้สึกว่ารัดชอบนะคะก็จะมีแบบท่อนที่เป็นเหมือนกับว่าที่เป็นเจิ้งฟันซิงอวีปิ้นซงจี้หยางหลีป๋อเหวินนะคะมายืนแล้วก็คือเป็นคู่ๆอ่ะแล้วก็มายืนเต้นท่าเนี้ยคือน่ารักมากๆเลยพี่ๆคือแบบน่ารักมากนะคะแล้วก็ทั้งที่แบบถ่ายทั้งสุวรรณภูมิอ่ะคือรู้สึกอบอุ่นมากๆนะคะแล้วรู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการประมวลผลด้วยเยอะแยะมากมายว่าแบบเรามาประเทศไทยเจออะไรแบบนี้ที่เรารู้นี่น่าจะเป็น MV ที่ถ่ายในวันที่มาไทยก่อนจะจัดแฟนมีตเพราะว่าพี่ๆ The Untamed Boy มาทั้งหมด2 ครั้งนะคะที่จำได้มาที่ยูเนียนมอลล์มาพบปะชาว The Untamed ทั้งหลายนะคะแล้วก็มาครั้งที่2จัดแฟนมีตแล้วก็ถ่ายที่อะไรสักอย่างอะแต่ว่ามีไปพบนายกรัฐมนตรีด้วยอันนี้คือมีออกข่าวด้วยนะแล้วจากจะบอกว่าละลายแล้วนะคะจุดนี้ละลายใจมาไปหมดแล้วอ้อยฟิน ก็คลิปนี้นะคะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเนื่องจากว่าเป็นการรีแอคครั้งแรกแล้วก็อาจจะไม่ค่อยชินนิดนึงเพราะว่ารัฐไม่เคยมาในลุครีแอคมาก่อนแล้วก็ไม่เคยมาแบบนั่งดูคลิปแล้วก็มานั่งรีแอคให้ทุกคนดูเพราะว่าการที่รัฐรู้สึกว่ารัฐดูคลิปแล้วมารีแอคให้ทุกคนดูคือมันเรียลมากทุกคนจะได้เห็นมุมมองรัฐในอีกมุมมองหนึ่งนอกจากการถ่ายคลิปก็เราพยายามเป็นตัวเองให้ดีเป็นตัวเองที่สุดนะคะให้รู้สึกว่าเราได้คุยกับเพื่อนๆก็พยายามเห็นว่าให้เป็นตัวของรัฐเองมากที่สุดนะคะถ้าคลิปนี้เหมือนกับว่ามีการตัดหรืออะไรที่รู้สึกว่ารัฐเปลี่ยนเลยเพราะว่าอันนี้รัฐมีการตัดต่อด้วยนะคะไม่ใช่รีแอคต่อเนื่องเนื่องจากว่า อยู่ดีๆไปขึ้นเมมเต็มนะคะรัฐก็เลยลบแล้วก็มาเปลี่ยนมุมมองอีกเปลี่ยนแบบมุมกล้องก็เลยทำให้ดูไม่ปฏิปต่อกันเท่าไหร่เนอะก็ขออภัยด้วยนะคะและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ500 Subscriber ที่เข้ามาติดตามช่องเลิฟลี่รัฐบายรัตนทีวีวายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนอะบ๊ายบายรักติดใจเลย